สวัสดีครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ไปตกปลานะครับ ไปดูหมายกันนะครับว่าที่ไหนนะครับ ก็ติดตามชมด้วยนะครับ ไปครับไปดูกันหมายตกปลากันครับคลองเจ๊กนะครับ เป็นหมายดังหมายหนึ่งเหมือนกันนี่ปลานิลเข้านะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูว่า จะได้เหมือนนาของไหมหมายที่ผมเลือกนะครับอะไรไม่รู้ แล้วก็มีกอไผ่อยู่ตรงกลางนะครับร่มรื่นดีครับ ติดถนนนะครับจอดก็แอบๆหน่อยแล้วกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยู่ติดปั๊มตรงที่อยู่ติดปั๊มเพราะว่ามีห้องน้ำนะครับ เดินข้ามถนนไปก็ปั๊มแล้วหมายที่เลือกปลาอะไรอันนี้จับไม่ทันนะครับลูกปลานิลอุ้ยไปแล้วไปแล้วใหญ่อยู่เขาได้อยู่เขาได้อยู่เฮ้ย4 นิ้วไซส์มาตรฐานปลาเริ่มเข้าโอเคเฮียใหญ่ด้วยอุ้ย ซับ ชอบเป็นไง ขนคิงลุกอุ้ยไปไกลไหมเฮ้ยไปวางก่อนเอาไปเฮ้ยกินดีเลยไอ้ซ็อกเกอร์กินจริงหลิวเอาไปเลยลายสวยถ้าได้สัก3 ตัวจะทำลาบอยู่โยนเข้ากองไฟแล้วก็รอเอาเนื้อมาทำลาบก็ยังมีดีอยู่มาดูดิตัวที่4ไซส์1 โป้ง ได้อยู่
ปลานิลอีกแล้วอ้าวปลาอะไรนะปุ้ย เก่ง ปลาเข็งใช่เหรอใช่ไหม หึ ได้ปลาเข็งไหม ปลาหมอปลาเข็งเต็มปากเลยหางไม่คือตกใจ เอา นึกว่าตัวใหญ่ เก็บสะสมไปลาบพอดีโน่นข้าวตัวที่7แล้วมั้ง ดิบแล้วน่ะ ปล่อยเลยเฮ้ยหนูไม่ปล่อยเอาใส่ลงไปเดี๋ยวเราพอใส่เองนะ ปลาไซส์นี้ซื้อเท่าไหร่นะตัวที่5แล้วจับออกแล้วโอ้ยเอาไหมปล่อยก็ปล่อยตอนนี้5:30ต้องกลับแล้วครับ ไปดูปลาที่ได้กันก่อน จะได้สักกี่ตัวครับ ไปดูกันปลานิลนะครับหมายนี้ถือว่าโอเคนะปลานิลปลาตะเพียนปลาหมอหลุดนะครับปลานิลโอเคไซส์โอเคเดี๋ยวตัวเล็กเราจะปล่อยนะครับ บังหน้าตัวเอง ไซส์ใหญ่ๆนะครับอันนี้ถือว่าโอเคขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับ ก็หมายคลองเจ๊กนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการมาตกปลานั่งไปเรื่อยๆมีร่มไม้มีห้องน้ำก็สะดวกสบายโอเคครับหมายนี้และที่สำคัญนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหลิงเลย Enjoy Channel นะครับหวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้มาจอยกันมาร่วมสนุกในการตกปลากันนะครับขอบคุณครับ